หน้าบ้านไม้หลังหนึ่งในอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษมีคุณลุงวัย 80 ยืนรออยู่ริมทาง แล้วคนที่ก้าวลงจากรถมาหาแกคือฝรั่ง 3 คน พี่น้องท้องเดียวกัน อายุ 60 กว่ากันหมดแล้วสองฝั่งนี้ไม่ได้เห็นหน้ากันมากว่า 50 ปี พอสบตากันปุ๊บไม่มีใครทันได้ทักทายอะไรเลย ร้องไห้แล้วก็เข้าไปกอดกันตรงนั้น คุณผู้ชมครับ3พี่น้องชาวอเมริกันบินข้ามโลกมาเมืองไทยรอบนี้มีของติดตัวแค่รูปถ่ายเก่าใบเดียวกับชื่อไทย1ชื่อภูลพงษ์อารีชายที่ในวันนั้นเป็นแค่คนถีบ3ล้อรับจ้างในเมืองอุบลแต่สำหรับบ้านนี้แกคือคนที่ดึงทั้งครอบครัวออกมาจากปลายมีดและที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือกว่าจะตามหาแกเจอเนี่ยมันเกือบไม่เจอเพราะลุงภูลไม่ได้ใช้ชื่อภูลมานานแล้วเรื่องต้องย้อนกลับไปปี 2514 พ่อของทั้ง3ชื่อนายเคนเนตเป็นทหารอเมริกันแต่ไม่ได้อยู่สายออกรบนะฮะหน้าที่ของแกคือผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์ของกองทัพสหรัฐมาประจำการที่ฐานทัพอากาศอุบลราชธานีครอบครัวก็ย้ายตามมาอยู่ด้วยลูก3คนราอูลิซ่าแล้วก็มาร์คตอนนั้นยังเด็กกันมากเคนเนตเลยชวนคนถีบ3ล้อคนหนึ่งที่รู้จักกันให้มาช่วยดูแลลูกๆหาข้าวหาน้ำพาไปโรงเรียนคนนั้นแหละครับคือลุงภูลอายุ 26 ในตอนนั้นมีเมียคู่ทุกข์คู่ยากอยู่ด้วยกัน2 คนแล้ววันที่พลิกชีวิตทั้งบ้านก็มาถึงครอบครัวเคนเนธได้รับเชิญไปงานแต่งงานฝั่งสปป.ลาวมาร์คเล่าให้สื่อไทยฟังว่าระหว่างอยู่ฝั่งโน้นมีกลุ่มทหารเวียดกงเข้ามาหาเรื่องแล้วชักมีดออกมาจะลงมือกับพ่อแม่และพวกเขาจังหวะนั้นเองที่ลุงพูลกับภรรยาผ่านมาเห็นพอดีไม่ได้คิดอะไรมากเลยเข้าไปขวางทันทีเมียของลุงพูลพาเด็กๆกับพ่อแม่ไปหลบซ่อนตัวไว้ที่วัดแห่งหนึ่งรอจนพวกนั้นถอยกันไปลุงพูลก็รีบพาทั้งครอบครัวออกจากลาวในคืนนั้นเลยลักลอบข้ามแม่น้ำโขงกลับมาฝั่งไทยปรากฏว่าเช้าวันรุ่งขึ้นพวกมันยกพวกกลับมาค้นหาอีกรอบตั้งใจจะเอาถึงชีวิตแต่คนที่มันตามหาน่ะข้ามโขงมาถึงฝั่งไทยเรียบร้อยแล้วมาร์คเรียกคืนนั้นว่าเป็นการช่วยชีวิตครั้งแรกคุณผู้ชมลองคิดตามผมนะฮะว่าสิ่งที่คนถีบ3ล้อคนหนึ่งเอาไปวางเดิมพันในคืนนั้นมันคืออะไรบ้างอย่างแรกปี 2514 เนี่ยลาวใต้ไม่ใช่พื้นที่ปกติกองกำลังประเทศลาวกับทหารเวียดนามเหนือเคลื่อนไหวกันเต็มพื้นที่โดยเฉพาะแถบที่ราบสูงบริเวณแขวงจำปาสักซึ่งอยู่ตรงข้ามอุบลพยีพื้นที่ตรงนั้นมันติดเส้นทางลำเลียงของฝ่ายเวียดนามเหนือใครไปโผล่ผิดที่ผิดเวลาคือจบอย่างที่2ทหารอเมริกันมีคำสั่งห้ามข้ามแดนไปลาวอยู่แล้วแปลว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเคนเนตฝั่งโน้นกองทัพจะส่งใครไปช่วยก็ลำบากแล้วยิ่งเป็นคนไทยธรรมดาที่ไม่มีเอกสารอะไรเลยอย่างลุงพูลกับเมียเนี่ยถูกจับขึ้นมาไม่มีใครมาไถ่ไม่มีใครมาตามหาหายไปเงียบๆในป่าฝั่งโน้นก็เท่านั้นพูดง่ายๆก็คือคน2 คนที่ไม่มีอาวุธไม่มียศไม่มีหน่วยหนุนหลังตัดสินใจในเสี้ยววินาทีว่าจะไปยืนขวางระหว่างมีดกับเด็ก3 คนที่ไม่ใช่ลูกตัวเองผมนั่งนึกภาพตรงนี้แล้วก็อึ้งไปเหมือนกันเพราะการหนีเอาตัวรอดคนเดียวมันง่ายกว่าเยอะทีนี้ต้องมาดูอีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ทันคิดว่าทำไมครอบครัวนี้ถึงโดนหมายหัวขนาดนั้นคือต้องเข้าใจก่อนว่าเคนเนตไม่ใช่ทหารเดินเท้าทั่วไปแกเป็นเสียงและเป็นหน้าตาที่ออกจอตัวเครือข่ายกระจายเสียงกองทัพอเมริกันในไทยยุคนั้นเนี่ยมีสถานีหลักถึง6 แห่งโคราชอู่ตะเภาอุบลอุดรตาคลีนครพนมบวกสถานีทวนสัญญาณอีก20 กว่าแห่งคนทำงานสายนี้รวมกัน600 กว่าคนหน้าที่ก็คือส่งข่าวส่งเพลงส่งขวัญกำลังใจให้ทหารอเมริกันหลายหมื่นคนที่กระจายอยู่ตามฐานทั่วภาคอีสานแล้วฐานที่อุบลที่เคนเนตประจำอยู่เนี่ยไม่ใช่ฐานเล็กๆนะครับที่นั่นคือที่ตั้งของกองบินขับไล่ที่8ฉายา Wolfpack มีฝูงบิน F4 ตั้ง4 ฝูงมีเครื่องบินติดปืนกล AC-130 ที่เรียกกันว่า Spectre คอยบินล่ารถบรรทุกลำเลียงของฝ่ายเวียดนามเหนือกลางดึกบนเส้นทางในลาวมีรายงานว่าปีเดียวกองบินนี้ทำลายรถบรรทุกไปได้เกือบ 15,000 คัน 15,000 คันนะครับจนได้ฉายาว่าพวกนักฆ่ารถบรรทุกลองคิดดูว่าฝั่งตรงข้ามจะเกลียดฐานนี้ขนาดไหนทีนี้พอคนที่นั่งอ่านข่าวออกจอให้ฐานแห่งนี้พาลูกเมียเดินเข้าไปในเขตที่อีกฝ่ายคุมอยู่มันไม่ใช่แค่เจอทหารอเมริกัน1 คนแล้วฮะมันคือเจอคนที่ถ้าจับเป็นได้ทำอะไรได้อีกเยอะมากคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะทหารทั่วไปจับได้ก็ได้เฉลย1 คนแต่จับผู้ประกาศข่าวได้ฝั่งนั้นได้ทั้งใบหน้าที่ทหารอเมริกันทั้งกองทัพจำได้ทั้งเสียงที่เอาไปออกวิทยุโฆษณาชวนเชื่อได้ทั้งภาคครอบครัวลูกเล็ก3 คนที่เอาไปกดดันทางการเมืองได้ค่าตัวมันคนละเรื่องกันเลยและเรื่องนี้ไม่ใช่ผมคิดเอาเองนะฮะมันมีของจริงเกิดขึ้นมาแล้วตอนศึกเต็ดปีคศ1968ที่เมืองเวฝั่งเวียดนามใต้สถานีกระจายเสียงกองทัพอเมริกันที่นั่นถูกยึดได้กองทัพสหรัฐบันทึกไว้เองว่าเป็นสถานีเดียวในประวัติศาสตร์ที่ข้าศึกบุกเข้ายึดได้สำเร็จ
นักจัดรายการเสียชีวิตไป3นายถูกจับเป็นเฉลยอีก5นายต้องเดินเท้าไปราว400ไมล์แล้วโดนย้ายค่ายเฉลยไปเรื่อยๆอยู่5ปีเต็มกว่าจะได้ปล่อยตัวก็ตอนแรกเฉลยปี73โอ้โหนี่คือชะตากรรมมาตรฐานของคนอาชีพเดียวกับพ่อของ3พี่น้องบ้านนี้ถ้าคืนนั้นลุงพูนไม่ผ่านมาพอดีแล้วเรื่องมันยังไม่จบตรงที่ข้ามโขงกลับมาได้ด้วยนะครับกลับมาถึงอุบลปรากฏว่ากลุ่มเวียดกงสืบรู้ที่อยู่จนได้ต้องย้ายบ้านหนีกันอีกรอบลุงพูนพาไปเช่าบ้านใหม่หาโรงเรียนเอกชนในตัวเมืองให้เด็กทั้ง3คนได้เรียนหนังสือและเพราะลุงพูนเป็นนักมวยมาก่อนแกเลยลงมือสอนมวยไทยให้เด็กทั้ง3คนนั้นเอาไว้ป้องกันตัวดูแลกันอยู่แบบไม่ห่างตัวนานถึง13เดือนจนครอบครัวเดินทางกลับสหรัฐในปี2515จุดนี้แหละครับที่ผมอยากให้ฟังดีๆเพราะรายละเอียดเล็กๆพวกนี้มันบอกอะไรเยอะมากครอบครัวทหารอเมริกันปกติเนี่ยถ้าอยู่ในค่ายมันมีรั้วมีเวรยามมีระบบดูแลอยู่แล้วการที่บ้านนี้ต้องมาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกต้องย้ายบ้านหนีแล้วต้องพึ่งคนไทยคนหนึ่งเป็นทั้งพี่เลี้ยงทั้งคนนำทางทั้งครูมวยมันแปลว่าภัยตอนนั้นมันตามมาถึงฝั่งไทยแล้วไม่ได้จบอยู่แค่ฝั่งลาวแล้ว13เดือนเนี่ยมันไม่ใช่ช่วยแล้วแยกย้ายมันคือการเฝ้าประกบกันเป็นปีแล้วเรื่องสอนมวยให้เด็กเนี่ยนะฮะผมมองว่ามันสะเทือนใจกว่าที่คิดเพราะการที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งตัดสินใจสอนเด็กอายุไม่กี่ขวบให้ตั้งการ์ดให้รู้จักเตะรู้จักถีบมันไม่ใช่เพราะอยากให้ไปแข่งเวทีลุมพินีแต่มันคือการยอมรับไกลๆว่าวันหนึ่งถ้าผู้ใหญ่ไม่อยู่ใกล้เด็กอาจจะต้องเอาตัวรอดเองรวมความแล้วก็คือครอบครัวนี้ไม่ได้ติดหนี้บุญคุณลุงพูนแค่คืนเดียวแต่ติดกันยาวเป็นปีแล้ว50กว่าปีที่ผ่านมาครอบครัวเก็บคำขอบคุณนี้ไว้ตลอดจนพ่อกับแม่จากไปทั้งคู่ลูกทั้ง3คนเลยตัดสินใจว่างั้นเราไปแทนพ่อแม่เองที่น่าสนใจคือพวกเขามาถึงเมืองไทยตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วข้อมูลในมือมีแค่นี้จริงๆชื่อพูนอายุประมาณ 70-80 อยู่แถวอีสานจบไม่มีนามสกุลยืนยันไม่มีที่อยู่ไม่มีเบอร์โทรมาร์กเองยังบอกเลยว่าโอกาสที่จะเจอมันแทบเป็นศูนย์เพราะลุงพูนเปลี่ยนไปใช้ชื่อขวัญมานานแล้วคุณผู้ชมลองนึกภาพนะฮะตามหาคนที่ไม่ได้ใช้ชื่อเดิมในประเทศที่คุณพูดภาษาไม่ได้หลังผ่านไปครึ่งศตวรรษแต่มันเจอครับและเจอด้วยวิธีที่บ้านเรานี่แหละถนัดมีการโพสต์ประกาศตามหาลง Facebook เมื่อวันที่8ธันวาคมเพจดังๆช่วยกันแชร์ต่อมีคนในพื้นที่จำชื่อได้แล้วติดต่อกลับมาทีมผู้สื่อข่าวรวมจิตอาสากับล่ามลงพื้นที่ไล่หาจากพิกัดบ้านเช่าเก่าในเมืองอุบลใช้เวลาราว3วันจนได้ข้อมูลจากทางฝั่งของตัวนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีว่าลุงพูนยังมีชีวิตอยู่อายุ80ปีย้ายไปอยู่กันทรารมศรีสะเกษซึ่งห่างจากตัวเมืองอุบลแค่ราว30กิโลเมตรเองแล้วฉากที่ผมชอบที่สุดคือตอนวิดีโอคอลครั้งแรกมาร์กนอนอยู่โรงพยาบาลพอดีเพราะเพิ่งผ่าตัดขามาแล้วมีสายโทรเข้ามาบอกว่าเจอแล้วคุยเลยไหมพอเห็นหน้ากันบนจอเท่านั้นแหละต่างฝ่ายต่างจำกันได้ทันทีมาร์กบอกว่าเห็นปุ๊บรู้เลยว่านั่นคือพูนเป็นช่วงเวลาที่สะเทือนอารมณ์มากแล้วยังบอกอีกว่าแกนับถือลุงพูนเหมือนพี่ชายของพ่อนั่นแหละคือแรงที่ทำให้อยากตามหาให้เจอส่วนทางฝั่งของตัวลุงพูนเองแกก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าดีใจและภูมิใจมากที่ทั้ง3คนไม่ลืมแกทั้งที่ผ่านไปตั้งหลาย10ปีตอนเจอกันก็เข้ามากอดกันร้องไห้กันหมดทุกคนที่บ้านลุงพูนวันนั้นมีทั้งรูปถ่ายเก่าที่เอามากางดูกันมีชาวบ้านมารวมกันทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญให้ตามประเพณีอีสานซึ่งอันนี้มีความหมายนะฮะพิธีสู่ขวัญเนี่ยคนอีสานทำกันตอนคนไกลบ้านกลับมาตอนหายป่วยตอนรอดจากเรื่องร้ายความหมายมันคือการเรียกขวัญกลับเข้าตัวแล้วบอกว่ามีคนรออยู่ตรงนี้ผมว่าไม่มีพิธีไหนเหมาะกับวันนั้นไปกว่านี้อีกแล้วสิ่งที่3พี่น้องเลือกทำผมว่านี่คือหัวใจของเรื่องเลยแทนที่จะยกเงินก้อนใหญ่แล้วบินกลับพวกเขาพาลุงพูนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลออกค่ารักษาโรคต้อที่ตาให้แล้วก็พาไปตรวจระบบการได้ยินคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าอ้าวทำไมไม่ให้ตังค์ไปเลยล่ะง่ายกว่าตั้งเยอะผมอธิบายให้ฟังแบบนี้นะฮะต้อกระจกในบ้านเราเนี่ยบัตรทองครอบคลุมอยู่แล้วจ่ายชดเชยให้ข้างละราว 7,000 บาทบวกค่าเลนส์เทียมอีกหน่อยเงินไม่ใช่ปัญหาหลักปัญหาจริงคือคิวมีคนไข้บางรายเล่าเองว่ารอคิวผ่าตัดนานถึงปีกว่าเกือบ2ปีทีนี้คนอายุ80การรอ2ปีกับการได้ผ่าเดือนหน้ามันคนละชีวิตกันเลยส่วนเรื่องหูก็คล้ายกันสิทธิเบิกเครื่องช่วยฟังบ้านเราผูกอยู่กับการต้องขึ้นทะเบียนผู้พิการทางการได้ยินก่อนแล้วต้องสูญเสียการได้ยินถึงเกณฑ์ทั้ง2ข้างผู้สูงอายุจำนวนมากที่หูตึงแบบไม่ถึงเกณฑ์ก็เลยต้องอยู่กันไปแบบนั้นเพราะเครื่องดีๆราคาหลักพันถึงเกือบหมื่นเห็นภาพไหมฮะสิ่งที่3พี่น้องซื้อให้ลุงพูนจริงๆไม่ใช่ค่าผ่าตัดแต่คือเวลาคือการตัดคิวที่ยาวเป็นปีออกไปให้ชายวัย80ได้กลับมามองเห็นและได้ยินตั้งแต่ตอนที่ยังทันได้ใช้มัน
เพราะเงินก้อนมันซื้อของได้เยอะก็จริงแต่มันซื้อคืนดวงตากับหูที่มัวลงทุกปีไม่ได้และคนที่พวกเขากลับมาหาเนี่ยเหลือเวลาไม่มากแล้วผมเลยมองว่าการเลือกลงตังกับตากับหูก่อนอย่างอื่นมันมีความหมายซ่อนอยู่พวกเขาอยากให้ลุงพูนเห็นหน้าเด็ก3คนที่แกเคยอุ้มที่ตอนนี้กลายเป็นคนแก่ไปแล้วเหมือนกันอยากให้ลุงพูนได้ยินเสียงคำว่าขอบคุณที่ครอบครัวเก็บไว้มา50กว่าปีไม่ใช่ได้ยินแบบเดาๆแต่ได้ยินชัดๆด้วยหูตัวเองและเรื่องนี้มันบอกอะไรอีกอย่างเกี่ยวกับบ้านเราคือถ้าเป็นเมืองใหญ่ที่ไหนสักแห่งคนถีบ3ล้อคนหนึ่งที่ย้ายบ้านไปเมื่อ50ปีก่อนคงหายไปในสายลมแล้วแต่ที่อีสานคนยังจำกันได้ยังมีคนบอกได้ว่าคนชื่อนี้เคยขับ3ล้ออยู่แถวนี้แล้วเคยดูแลครอบครัวฝรั่งอยู่พักหนึ่งความทรงจำแบบนี้มันไม่ได้อยู่ในทะเบียนราษฎร์มันอยู่ในปากคนแถวนั้นแล้วเมืองอุบลเองก็มีของแบบนี้มาก่อนกลางทุ่งศรีเมืองยังมีอนุสาวรีย์แห่งความดีที่อดีตเฉลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรสร้างไว้ขอบคุณชาวอุบลที่แอบเอาข้าวเอายามาให้ตอนสงครามโลกผ่านมา80กว่าปียังมีคนไปวางพวงมาลาอยู่เลยถ้าให้ผมเดานะครับอีกไม่นานน่าจะได้เห็น3พี่น้องกลับมาอีกเพราะเขาสัญญาไว้แล้วว่าจะกลับมาเยี่ยมและผมว่าคราวหน้าคงไม่ต้องมีใครช่วยหาที่อยู่ให้แล้วคุณผู้ชมครับวันที่ลุงพูนกระโดดเข้าขวางมีดคืนนั้นแกไม่ได้คิดหรอกว่าอีก54ปีจะมีใครกลับมาขอบคุณแกแค่เห็นเด็ก3คนกำลังจะเจ็บตัวแล้วเท้าก็พาตัวเองเข้าไปก่อนที่สมองจะทันคิดว่าตัวเองจะรอดไหมคนแบบนี้ยังมีอยู่จริงในบ้านเรานะฮะแค่ส่วนใหญ่ไม่มีใครบินข้ามโลกกลับมาบอกขอบคุณให้เราได้เห็นกันเท่านั้นเอง